สวัสดีทุกๆคนครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับต้น89 Y2K Channel นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกันนะครับกับการตั้งค่า NVIDIA App นะครับ NVIDIA Control Panel เพื่อให้เกมของเพื่อนๆที่เล่นเนี่ยลื่นๆนะครับเอาไปใช้ได้กับทุกเกมเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าแบบ global หรือพื้นฐานนะครับหรือแม้กระทั่งเจาะลึกเข้าไปยังตัวเกมนั้นๆนะครับแต่วันนี้ผมก็จะมาในส่วนของตัวถ้าเป็นเกมก็คงเป็น PUBG เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็น PUBG แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมอื่นต่างๆไม่ว่าจะเป็น Valorant หรือ Fortnite หรืออะไรก็ดีครับเกมอะไรต่างๆเป็น FPS หรือแม้กระทั่งเกมอย่างพวกท่องโลกอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับก็สามารถเอาค่านี้เนี่ยไปเซตติ้งเพื่อเล่นเกมกับเกมที่เพื่อนๆเล่นได้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก่อนไปดูกันนะครับตรงนี้ก็มาอัปเดตข่าวนะครับมาอัปเดตข่าวขอเปิดเสียเวลาแป๊บนึงนะไม่เกิน5นาทีสำหรับในส่วนของตัว NVIDIA Smooth นะครับ Smooth Motion นะครับจะรองรับ RTX 40 Series แล้วโอ้ของดีผมใช้ 40ผมใช้4070 Super ก็นั่งรอเหมือนกันนะครับนั่งยิ้มเลยรอเหมือนกันเพราะว่าเขา เขาเคลมว่าตัวเฟรมเรทเนี่ยหรือ FPS เนี่ยขึ้น2เท่ากับที่ได้อยู่เช่นสมมติเราเล่นปกติไม่ได้เปิดนะหรือเราเล่นทั่วไปทุกวันเนี่ยเราได้150เฟรมที่ 2K ใช่ป่ะแล้วทีนี้พอมี Smooth Motion นะครับ มี Smooth Motion เข้ามาคุณเปิดปุ๊บคุณอาจจะได้ถึง2เท่านั่นหมายถึงว่าอาจจะไปถึง200กว่าหรือ300โอ้โหผมก็ต้องจะบอกว่าผมจะต้องไปอัพมอนิเตอร์นะครับจอมอนิเตอร์ที่เป็น 2K 240 Hz หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับแต่อย่างที่บอกครับมันเป็นเบต้าอยู่นะครับ นี่คือในฟอรัมนะครับที่มีคนไปเทสนะเป็นไดเวอร์ของเบต้านะครับของ Develop อะครับนะ Develop เฉพาะคือไม่มีในเรานะของเราไม่มีนะตรงนี้จะยังใช้ไม่ได้นะครับคือมันมีเมนูแหละเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนตรงนี้มันมีเมนูเห็นปะสมมุติ motion กดตรงนี้เข้าไปเครื่องหมายตกใจตรงนี้นะจะสังเกตว่ามันใช้ได้แค่ซีรีส์50นะครับหรือ RTX 50ขึ้นไปนะครับตรงนี้40หมดสิทธิ์นะครับแต่ว่าเนี่ยครับมาแล้วนะอัปเดตและมีคนได้ไปเทสในส่วนของไดเวอร์ที่เป็นแบบ develop นะเวอร์ชัน 590.26 preview diver นั่นเองนะครับที่ RTX 4090นะครับตรงนี้เขาก็เนี่ยแคปมาให้ดูนะแล้วก็ในส่วนตรงนี้เป็นตัวไดเวอร์ของเขาการเซตติ้งนะครับเป็นของ develop นะครับเนี่ยจะเห็นตรงนี้ Smooth Motion Enable นะครับ on RTX 50 Series and above คือในเนี้ยมันอาจจะยังไม่ขึ้น40หรอกแต่ว่าเขาใช้การ์ดจอซีรีส์40เนี่ยเข้าไปเปิดใช้งานตรงนี้ปุ๊บแล้วเกมที่ออกมาตรงนี้นะครับWarcraft นะครับ Warcraft เล่นแบบปกติที่ไม่เปิดไอตัว Smooth Motion อยู่ที่ประมาณ82เฟรมนะครับตรงนี้คือปิดนะครับหลังจากนั้นเขาได้ทดลองเปิดนะครับ Smooth Motion on คุณดูเฟรมขึ้นมาที่เท่าไหร่164ตีไป2เท่านะเอาแบบทั่วๆนะครับกับใครที่เล่นเกมที่ไม่มีในส่วนฟังก์ชันDLSS Multi-Frame Gen อย่างเงี้ยถ้าไม่มีตรงเนี้ยตอนนี้คิดว่าอาจจะตอบโจทย์ทำให้เฟรมคุณขึ้นมาหน่อยนะครับก่อนที่จะไปดู NVIDIA App ผมขอไปที่ NVIDIA Control Panel ก่อนเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตั้งหรือยังไม่เคยดูคลิปผมวันนี้ก็มาไล่ดูเลยครับตรงนี้จะทำให้คุณเพิ่ม FPS ได้อย่างแบบคือเห็นชัดเลยนะครับกับที่ไม่ตั้งหรือตั้งแบบผิดนะครับแล้วมาลองปรับดูคุณจะรู้เรื่องใช้คำว่ารู้เรื่อง FPS จะพุ่งนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าผมปรับเองเล่นเองไงผมเป็นคนเขาชอบเล่นเกมอยู่แล้วเล่นเกมอย่าง PUBG เนี่ยก็เป็นสาย FPS นะครับเฟรมตกอะไรเนี่ยโอ้ยหัวร้อนเลยนะเฟรมตกเฟรมไม่นิ่งเนี่ยไม่ดีเลยนะครับอันดับแรกไปที่นะครับ3D setting หรือ 3D นะครับ adjust image setting ตรงนี้นะครับใครคัดจอ3060ขึ้นมานะครับก็สามารถปรับตรงนี้เป็นadvanced เป็น quality ได้เลยนะตรงนี้เลือก quality ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครต่ำกว่านั้น2060อะไรเงี้ย2070อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น balance หรือไม่ก็ performance ไว้ก่อนก็ได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยผมเคยใช้นะ2060 Super ผมก็ปรับ quality ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าต้องไปเล่นในส่วนของตัว Full HD นะครับแล้วก็ปรับเกมในส่วนของการปรับโลลงอะไรเงี้ยเพื่อให้เฟรมมันเพิ่มขึ้นนะครับแต่เราปรับตรงนี้เนี่ยปรับเพื่ออะไรปรับเพื่อเฟรมขึ้นยังไม่พอนะเฟรมจะนิ่งด้วยเฟรมจะนิ่งจะไม่เหวี่ยงเวลาอย่างเล่นเกม PUBG เจอปัญหาไหมโดดลงเมืองปุ๊บเฟรมแบบเหวี่ยงดรอปหายไปเลยคิดดูดิจากบางคนมีบอกนะว่าจากประมาณ150พอลงเมืองใหญ่ปุ๊บต่ำกว่า100ซึ่งผมว่าเฮ้ยมันเยอะเกินไปมันเป็นการตกที่ตกเยอะเกินไปก็เลยลองมาปรับจูนกันดูนะครับปรากฏว่าผมลองโดดอย่างที่เขาบอกเหมือนกันนะครับ
มีตกเหมือนกันแต่ว่าพอมาปรับปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ตกมากอย่าง150ตกลงไปก็อย่างขี้เหร่ก็110 120ผมก็ถือว่าพอรับได้แต่ถ้าต่ำกว่า100ไปเนี่ยผมว่ามันมากเกินไปนะครับหายไป50เฟรมเนี่ยโอ้เยอะนะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นมาที่ manage 3D setting นะตรงนี้ปรับตามนี้ได้เลยนะตรงนี้นะครับimage scaling off นะครับถ้าเกิดอันนี้ผมบอกก่อนนะถ้าเกิดใครเล่นเกม 2K อยากจะอัพสเกลให้ภาพมันชัดขึ้นมีรอยหยักเพิ่มขึ้นมองชัดขึ้นนะครับก็สามารถเปิดออนตรงนี้ได้นะครับส่วนการจะปรับจูนตรงนี้ก็ลองไปปรับดูถ้าเกิดปรับมากมันก็จะเข้มถ้าปรับน้อยมันก็จะไม่ค่อยแบบเข้มเท่าไหร่ไอ้รอยหยักครับรอยหยักกับความคมชัดนั่นเองตรงนี้แต่ผมไม่ใช้ตรงนี้อยู่แล้วเพราะผมไม่ค่อยชอบรอยหยักเท่าไหร่มันลายตานะครับตรงนี้ก็ปล่อยปิดออฟไปให้หมดนะครับตรงนี้ต้องเป็นออฟนะครับตรงนี้ผมไปเผลอตั้งอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคตรงนี้ก็จะเป็นออฟใช่ไหมครับออฟให้หมดเลยนะครับตรงนี้anti aliasing ตรงนี้ผมเป็น override แล้วกันเพราะว่าในเกมอย่าง PUBG ผมเปิดนะครับเปิดanti aliasing เป็น medium นะมันก็เลยจำเป็นต้องตรงนี้ให้เลือกเป็นในส่วนของตัวเกมตั้งค่าตามเกมแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็ anti aliasing setting ตรงนี้คูณ4ตรงนี้ผมเลือกเป็น application control นะครับก็ให้ปรับตามเกมที่เราตั้งเช่นคุณไปปรับเกม PUBG เป็นมีเดียมเป็นไฮเป็นอะไรเงี้ยไอ้ตรงนี้เดี๋ยวมันไปจูนเองไปจูนในส่วนของตัวตามตัวเกมเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นออฟหมดเลยนะครับนะตรงนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเป็นออฟหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว low latency mode นะครับให้ปรับเป็น ultra นะครับแล้วก็มันติโทษที max frame rate ปรับเป็นออฟไม่ต้องไปจำกัดไอตัว FPS มันครับนะตรงนี้อย่าไปจำกัดนะครับก็ปล่อยให้มันวิ่งไปเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้สำคัญนะครับ ภาพจะขาดไม่ขาดเกมจะลื่นไม่ลื่นเวลาคุณเล่น FPS คุณจะรู้ถ้าเกมแบบธรรมดาถ้าเกมแบบธรรมดาเช่นเป็นแบบอย่างสมมติยกตัวอย่างเช่น .A หรือเกมที่มุมมองจากข้างบนลงมานะครับอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เห็นผลแต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่น FPS คุณเห็นผลแน่นอนในการขยับมุมมองกล้องนะครับ G-Sync compatible นั่นเองนะครับ G-Sync compatible ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องใช้จอ Nvidia G-Sync นะครับอย่างผมตอนนี้ผมใช้จอ MSI 2K ที่มากับอะไรครับ Adaptive Sync นะครับหรือแม้กระทั่งใครที่ใช้จอ Full HD ที่เป็น Free Sync หรือ Free Sync Premium สามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับสรุปง่ายๆคือจอคุณต้องมี Free Sync Premium Adaptive Sync หรือแม้กระทั่ง G-Sync ตรงๆเลยอันนี้เปิดฟังก์ชันนี้ได้แล้วคุณก็จะพบว่าภาพมันจะลื่นขึ้นอันนี้ไม่เกี่ยวกับเฟรมเรทนะมันจะเป็นการมองภาพที่ลื่นขึ้นภาพจะไม่ขาดนั่นเองนะครับด้านล่างก็ออฟไปออโต้อะไรไปตามนี้เลยครับนะเพื่อนๆสามารถแคปจอไว้ก็ได้แล้วก็ไปลองตั้งค่าตามดูนะตรงนี้เลือกเป็นการ์ดจอของเรานะครับ Shadowcat นะครับ Shadowcat ก็ปรับไปที่10 จิกนะครับเผื่อไว้เวลาโหลดแมปโหลดอะไรต่างๆมันจะเรียกจากแคทขึ้นมาด้วยนะครับช่วยให้โหลดแมปโหลดได้ง่ายขึ้นไวขึ้นนะครับtexture ไอตัวฟิลเตอร์ quality ผมเลือกเป็น quality นะครับใครที่การ์ดจอต่ำกว่า3060 Ti ลงไปเนี่ยคุณก็อาจจะถ้าเกิดเฟรมมันยังไม่ดีพอเนี่ยคุณก็ลองปรับไปเป็น high performance แล้วกันนะครับเอา quality ลดลงไปนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าในส่วนของตัว texture เนี่ยที่เกมผมเนี่ยอย่าง PUBG เนี่ยผมตั้งเป็น ultra เลยผมก็เลยจำเป็นต้องเลือกตรงนี้เป็น quality ด้วยนะครับเพื่อให้มันคมชัดกับเกมที่ตั้งนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของตัว vertical sync นะครับตรงนี้นะครับให้ปรับเป็น off บังคับ off เลยนะปิดไปเลยนะครับ vertical sync คือเป็นการจำลองในส่วนของการคล้ายกับ G-Sync นั่นแหละแต่มันจะเป็นการใช้โทษทีมันจะเป็นการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำให้ภาพมันไม่ขาดแต่ข้อเสียคืออะไรรู้ไหมมันกิน FPS คุณเยอะมากเลยผมลองแล้วกินเยอะเลยนะครับดังนั้นปิดมันซะนะครับตรงนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับในส่วนของ Change Resolution นะครับตรงนี้ก็สามารถปรับความละเอียดตามที่เราต้องการได้หรือใครต้องการอยากปรับ Custom ตรงนี้เห็นไหมครับผมมี Custom นะครับเหมาะกับเกมอะไรกับเกมพวก FPS อย่างตรงนี้ผมเล่น PUBG นะครับการตั้งจอไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นFull HD 1728 1080สังเกตดูดิมันไม่มีนะ1728ตรงเนี้ยdefault ไม่มีนะครับคุณต้องไปตั้งเอาเองนะครับแล้วก็23041440สำหรับ 2K เนี่ยอันนี้ก็ไม่มีต้องไปตั้งเองดังนั้นนะจะตั้งตรงไหนก็เลือกในส่วนของตัวเนี่ยเลือกตรงนี้นะครับ customize นะครับ customize นะครับจากนั้นก็ตรงเนี้ยที่ผมตั้งมาเนี่ยมันมีการเพิ่มเข้ามาแล้วแต่ของคุณถ้าเกิดเปิดมาแรกๆจะไม่มีอะไรก็จะขึ้นว่างเปล่าก็ทำการ create custom ซะเช่นนะครับคุณเล่น Full HD
แบบอยากให้ภาพมันยืดใช่ไหมยิงง่ายๆ PUBG ใช่ป่ะ1728แล้วก็ตามด้วยตรงนี้1080นะครับตรงนี้ refresh rate ก็ปรับสูงสุดไว้เลยนะครับตรงนี้ก็32จะสูงสุดนะแล้วก็เป็น progressive ตรงนี้ออโต้ไปแล้วก็กดเทสก็ทำการกดเซฟมันจะมาอยู่ในลิสต์ตรงนี้พอเวลาคุณเข้าเกมปุ๊บมันก็จะมีให้คุณเลือก1728ถ้าคุณไม่เปิดตรงเนี้ยคุณไปเลือกที่เกมไม่มีนะครับมันไม่ใช่สเกลมาตรฐานนะครับสเกลมาตรฐานคือ19201080 25601440อะไรเงี้ยอันนี้คือมาตรฐานแต่อันนี้ปรับคัสตอมในเกมจะไม่มีจนกว่าเราจะปรับตรงนี้ในเกมถึงจะขึ้นนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้คือ G-Sync อันนี้ก็ enable ไปใครที่อย่างที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ใช้จอ FreeSync Premium Adaptive Sync หรือ G-Sync เลยก็สามารถ enable นะครับแล้วก็ enable ที่ Full Screen Mode ได้เลยนะครับตรงนี้นะโอเคจบที่ตรงนี้แหละ Control Panel ต่อมาที่ Nvidia App เลยนะครับนะโอเคหน้าโฮมก็จะปรากฏกับเกมที่เพื่อนๆติดตั้งไว้อยู่ก็จะอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นมาที่ Diver ก่อนครับใครที่ยังไม่ได้อัปเดต Diver ก็ทำการอัปเดตซะแล้วก็สำคัญตรงนี้สายเกมมิ่งให้เลือกเป็นเกม Ready Diver สายสตูดิโอหรือสายตัดต่อให้เลือกเป็น Studio Diver นะครับตรงนี้นะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็น What New มีอะไรมาใหม่ในตรงนี้รองรับ RTX 5050มาใหม่นะครับแล้วก็ตรงนี้มีการแก้ไขปัญหาอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดข้างล่างไปนะครับจากนั้นมาที่กราฟิกตรงนี้สำคัญเลยนะครับมันจะมีโปรแกรม setting หรือเกมเราเองหรือในส่วนของตัว global setting ก็คือเป็นค่ามาตรฐานนะครับมาดู global setting ก่อนสังเกตว่าหน้าตาคล้ายๆกับตัว Nvidia Control Panel ใช่ป่ะนะครับตรงนี้คล้ายๆกันก็ดึงมาจากนั้นแหละนะครับ Dynamic Vibrant ถ้าผมบอกก่อนนะใครที่ชอบเกมสีสันสดใสความสว่างดูแล้วมีอรรถรสในการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ช่างนะให้แนะนำให้เปิดออนทุกเกมเปิดที่ global ก็ได้เปิดออนเลยก็ได้นะครับทุกเกมที่คุณเล่นสีจะสดใสความสว่างจะสว่างนะครับตรงนี้นะครับจากนั้นตรงนี้ก็ HDR นะครับใครอยากจะเปิด HDR ให้ภาพมันชัดขึ้นภาพสว่างขึ้นก็สามารถ enable ได้แต่คุณต้องไป enable ที่ตัวโหมด desktop ก่อนนะครับถึงจะสามารถเปิดโหมด HDR ได้แล้วก็เปิดที่จอคุณด้วยจอมอนิเตอร์คุณนะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่าน่าจะเป็นค่าเดียวกันกับนั่นแหละที่ผมตั้งค่าก่อนหน้านั้นนะตรงนี้ก็สามารถแคปภาพแล้วก็ไปตั้งค่าของคุณได้เลยนะครับมี .a กับ PUBG นะผมมาที่ PUBG เลยแล้วกันนะครับPUBG ก็เนี่ยที่ผมตั้งไว้จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ในเกมนะครับส่วน Diver Setting นะครับจะมีตรงนี้ครับ Dynamic Vibrant หรือ RTX นี่แหละนะคือปกติผมเปิดออนอยู่แล้วแต่ว่าผมต้องการสีสันที่เพิ่มขึ้นความสว่างเพิ่มขึ้นนิดนึงผมก็ปรับเลื่อนตรงนี้บูสต์ขึ้นมาด้านล่างจะเป็นสีด้านบนจะเป็นความสว่างนะตรงนี้ก็ลองปรับจูนดูชอบแบบไหนก็ลองปรับแล้วก็ลองเล่นดูด้วยก็ได้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับอย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ Smooth Motion ผมรอจริงเลยนะผมรอให้ตัวเต็มปล่อยออกมานะครับถ้าใครไม่อยากหัวร้อนไม่อยากแบบว่ารู้สึกฟีลอย่าเพิ่งไปเทสตัวเดฟก็คืออย่างที่ผมบอกก่อนหน้าที่มีคนไปเทสก่อนแล้วมีเฟรมขึ้นก็จริงอันนั้นคือโอเคเขาเทสนะครับอย่างที่ผมบอกคือเดฟมันจะมีบั๊กเยอะมันเป็นการทำไดเวอร์เป็น develop เพื่อให้นักพัฒนาหรือคนที่มาร่วมทดสอบหรือร่วมเทสไดเวอร์นั้นๆเนี่ยลองเทสแล้วแจ้งเรื่องไปว่าเฮ้ยมีบั๊กอะไรบ้างแล้วนักพัฒนาเขาก็จะไปแก้ไขเพื่อก่อนที่เขาจะปล่อยตัวฟูลหรือตัวเต็มมาให้เรานะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากหัวร้อนหรือไม่อยากเจอบั๊กนะครับไม่อยากรู้สึกเฟลก็อย่าเพิ่งไปโหลดมาติดตั้งแล้วก็เทสกันแล้วกันอาจจะต้องอดใจรอนะครับตรงนี้นะแต่ข่าวปล่อยมาอย่างนั้นแล้วก็คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นตั้งตาม global เลยตั้งตามตัวนี้เลย global setting เนี่ยนะตรงนี้ผมดึงมาเห็นปะมันจะขึ้นคำว่า global setting นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว power management ก็เป็นตรงนี้เนาะเป็น prefer maximum นะครับตรงนี้ผมตั้งไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับต่อมานะครับในส่วนของตัว system นะตรงนี้เกี่ยวกับจอนะ G-Sync เนี่ยก็เปิดไปแล้วนะครับจะสังเกตว่าไอตัว Nvidia App มันจะทำให้ง่ายขึ้นเข้าถึงการตั้งค่าได้ง่ายขึ้นแต่ระหว่างไอตัว Control Panel นะ Control Panel มันอาจจะตัวหนังสือเล็กแล้วก็การตั้งค่าอาจจะไม่ค่อยแบบดูแบบละเอียดเท่าไหร่แต่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว Scaling นะครับกดเข้ามาตรงนี้นะครับให้เลือกเป็น Full Screen แล้วก็เลือก Scaling Device เป็น GPU ให้ GPU ทำงานได้เต็มที่นะครับให้ GPU ทำการ Scaling จอของเรานั่นเองโดยเลือกที่ Full Screen นะตรงนี้นะเพราะว่าปกติเราเล่นเกมเราเล่น Full Screen อยู่แล้วก็ควรที่จะเลือกเป็น Full Screen นะครับวิดีโอนะครับก็เป็นเกี่ยวกับพวกเวลาเราใช้งานวิดีโอต่างๆดูหนังฟังเพลงหรืออะไรก็ตาม
นะครับตรงนี้ Super Resolution จะทำให้ภาพสีสวยสดใสแต่อันนี้ผมไม่เปิดเพราะผมเปิดไอตัว RTX Dynamic Vibrance และสำหรับเกมก็ไม่จำเป็นต้องมาเปิดตรงนี้ซ้ำกินทรัพยากร CPU เปล่าGPU เปล่านะครับ HDR ก็เหมือนเดิมนะตรงนี้ถ้าเกิดใครเปิดเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้ปะมันออนก็จริงแต่เป็นสีเทาเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดที่ตัวตั้งค่าจอของเรานะครับตรงนี้นะ performance นะเอาไว้บอกในส่วนของตัวพลังงานของตัว GPU เราว่าตอนนี้มันวิ่งเท่าไรคล็อกเท่าไร power วิ่งเท่าไรกี่องศานะครับใช้ไปเท่าไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วนั้นก็จะมีสามารถการปรับความร้อนได้ด้วยตรงนี้ performance limit นะปรับไฟตรงนี้คือตัวปรับไฟนะครับอันนี้ผมไม่ปรับไป 100% เลยนะครับโวลต์อันนี้ผมไม่ปรับเนาะอันนี้ปล่อยไปเลยนะครับเกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับโวลต์ผมไม่ค่อยอยากไปยุ่งเท่าไหร่นะครับแล้วก็ temperature ก็คือความร้อนที่ต้องการล็อกให้กับการ์ดจอเรานะครับผมล็อกไว้ที่75นะครับหรือใครจะล็อกไปที่80ก็ได้แล้วแต่นะถ้าคุณปรับเล่น 4K หรือ 2K การ์ดจอคุณจะพุ่งไปเลยนะครับความร้อนพุ่งแน่นอนนะครับและอย่างถ้าเกิดอยู่ห้องแอร์มันก็อาจจะดีหน่อยถ้าไม่ได้อยู่ห้องแอร์ห้องพัดลมก็อาจจะร้อนกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นMyLeak ก็คือเป็นในส่วนของตัวสเปคเครื่องที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ Windows 11 Pro นะครับ Driver 5.76 576แล้วก็ CPU เป็น i5 14400F นะครับตรงนี้แล้วก็ RAM 32 GB DDR5 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอก็ RTX 4070 Super นั่นเองจอก็เป็น MSI G27CQ4E2 นะครับเป็น 2K นั่นเอง 115Hz นะครับโอเคการตั้งค่า NVIDIA App น่าจะจบเท่านี้ทีนี้เราไปดูตัวเสริมตรงนี้ครับเห็นไหม Open Overlay ตรงนี้สายเกมมิ่งต้องมีนะบอกเลยนะต้องมีนะครับแล้วต้องรู้ด้วยนะครับสายเกมมิ่งหรือสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์นั่นเองนะครับกดมาที่ตรงนี้หรือ Ethernet Z เห็นป่ะมันจะมีบอกเอาเมาส์มาวางไว้มันจะบอกว่า Ethernet Z Open Overlay กด Ethernet Z ปุ๊บเนี่ยขึ้นมาเหมือนกันนะครับมันจะมีแกลเลอรี่ที่เราบันทึกวิดีโอไว้หรือรูปภาพไว้นะครับมันจะมีตรงนี้หัวข้อแรก Record คือกดบังคับบันทึกวิดีโอณตอนนั้นเลยไม่ว่าคุณจะเล่นเกมหรืออะไรก็ตามบันทึกเลยไม่สนใจว่าจะบันทึกอะไรแค่ไหนก็คือบันทึกไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะกด stop มันถึงจะหยุดนะครับinstantly play ตรงนี้ผมแนะนำสำหรับสายเกมมิ่งสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์นะครับเห็นผมลงในส่วนของตัววิดีโอช็อตป่ะ PUBG ป่ะเนี่ยผมก็ใช้ตรงนี้ใน instantly play กดเข้าไปนะครับก็กดเปิดซะแล้วก็ตั้งค่าตรงนี้นะครับให้เลือกเป็น20นาทีตรงนี้เลือกสูงสุดไว้ก่อนเพราะว่าเราเล่นเกมเราจะไปคอยกดเซฟผมว่ามันดูเสียเวลานะสมมติคุณเลือก5สมมติ default เป็น5นาทีอย่างเงี้ยทุกๆ5นาทีคุณต้องไปคอยกดเซฟสมมติคุณมีไฮไลท์ที่ดีๆน่าสนใจน่าเอามาลงคุณก็ต้องไปคอยระแวงเฮ้ยมันจะเกิน5นาทีหรือยังวะอะไรเงี้ยแต่ถ้า20อย่างต่ำในเกม PUBG เกมนึงอ่ะก็เหลือๆแล้วนะเหลือๆนะบางทีควบไป2เกมบางทีโดดลงไปปุ๊บโดนคิวเลยหรือว่าอาจจะคิวแบบเคลียร์ไวอะไรเงี้ยแล้วมาตายไม่เกิน20นาทีอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ Quality เลือกเป็น High นะครับ Resolution in game ก็คือคุณตั้งหน้าจอเกมเท่าไหร่ Full HD มันก็จะบันทึก Full HD คุณตั้ง 2K มันก็จะบันทึก 2K นะครับ Frame rate นะผมเลือกไปที่120นะสูงสุดเลยนะตรงนี้นะ30 60 120เลือกสูงสุดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Codec นะครับมี H264 มี AV1 นะครับ AVI ป่ะไม่แน่ใจนะครับให้เลือกเป็น H264 ก็คือ MP4 นั่นเองที่เข้าใจส่วน bitrate ก็ตรงนี้ผมเลือก default เป็น150สำหรับการปรับด้วย120 frame rate อยู่แล้วนะครับมีผลกับอะไรตรงนี้มีผลกับความคมชัดของวิดีโอถ้าคุณปรับ APS 120แล้วก็ปรับ quality high แต่คุณดันมาปรับไอตัว bitrate น้อยอ่ะภาพมันจะแบบแตกๆนึกออกป่ะมันแตกๆนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับต่อไปอะไรสกินช็อตก็คือเหมือนแบบบันทึกภาพภาพเปล่าๆเหมือนแคปหน้าจออะไรเงี้ยถ้าว่าโฟโต้โหมดเนี่ยคล้ายๆกันส่วนไฮไลท์เนี่ยเอาไว้เปิดเมื่อจังหวะที่คุณมี2ตัวอะไรการคิวการแอดซีดมันจะบันทึกแค่เฉพาะโซนพวกนี้ส่วนกับเกมเฉยๆที่แบบมีการเล่นไปโดยที่ไม่มีการแอคชั่นอะไรเช่นอย่าง PUBG ขับรถอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวไม่เจอศัตรูไม่ได้มีคิวใครมันก็จะไม่บันทึกนะครับมันจะต่างกับ Instant Replay ถ้า Instant Replay มันจะบันทึกทุกๆ20นาทีแล้วก็ทับไปเรื่อยนะครับเกมฟิลเตอร์ตรงนี้ตรงนี้ก็ของผมมันจะเปิดอยู่เห็นปะนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้เปิดเกมมันก็เลยไม่ขึ้นถ้าเกิดเปิดเกมมันจะขึ้นตรงนี้ผมเปิดเลยครับ RTX Dynamic Vibrance ไปก่อนหน้านี้แหละตัวเดียวจบเลยนะครับเดิมทีมันยังไม่มี RTX Dynamic Vibrance ใช่ปะมันมีแค่พวก Color ใครอยากจะปรับสีสันต่างๆ Sharp ก็คือ Image Scaling นั่นแหละก็มาปรับตรงนี้ได้ภาพให้มันชัดขึ้นให้ภาพมันมีรอยหยักเพิ่มขึ้น
นะครับหรือแม้กระทั่งใครที่สายตาอาจจะสั้นหน่อยก็สามารถมาปรับimage scaling เพื่อให้มันปรับเข้ากับสายตาคุณเพื่อเล่นเกมอย่างมีอัตรสแล้วก็ภาพชัดขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ปรับสีปรับอะไรได้ด้วยนะครับตรงนี้แต่ผมแนะนำนะครับ RTX นะครับ Dynamic Vibrance ตัวเดียวพอจบเลยนะครับได้ทั้งสีทั้งความสว่างนะครับไมโครโฟนตรงนี้เปิดเพื่ออะไรนะครับเปิดเพื่อนะครับAway On ก็คือเปิดตลอดเมื่อคุณเล่นเกมไปด้วยเนี่ยคุณพูดอะไรกับใครหรือพูดคนเดียวเนี่ยมันก็จะอัดเสียงคุณไปในวิดีโอตัวนั้นด้วยตรงนี้นะครับหรือแม้กระทั่ง Push to Talk นะครับกดปุ่มเปลี่ยนภาษาเพื่อค่อยพูดแต่ถ้าไม่กดก็ไม่พูดอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ต้องการอัดเสียงเราก็ออฟไปเลยนะครับในส่วนของตัว Static ตรงนี้เอาไว้ดูในส่วนของตัว Frame Rate อุณหภูมิการ์ดจออุณหภูมิ CPU หรือแม้กระทั่งการใช้งานเปอร์เซ็นต์ของ CPU หรือ GPU ตรงนี้ถ้าเปิดมันจะขึ้นอยู่มุมบนขวานะตรงนี้ผมใช้โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งอัดหน้าจอมันจะไม่ขึ้นให้เพื่อนๆเห็นตัวนี้ต้องขออภัยอาจจะต้องไปลองเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ Static View นะครับจะดูแค่ APS อย่างเดียวไหมหรือกดไปที่ Basic นะ Basic ก็จะมีอะไรFrame Rate GPU Utilization ก็คือการใช้ GPU การใช้ CPU นะครับ Latency นะครับหรือแม้กระทั่งตรงนี้ Advanced ก็จะมีเยอะมากมายเนี่ยเห็นปะเพียบเลยนะคล็อกแรมต่างๆ APS เปอร์เซ็นต์โลอะไรก็ว่าไปเยอะๆมากมายนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆอันนี้คือคัสตอมก็จะโชว์แค่สิ่งที่เราเลือกมามีทั้งหมดอยู่17มั้ง17โอ้เยอะอยู่นะตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครต้องการปรับคัสตอมก็อย่างผมเลือกคัสตอมเป็นให้โชว์ APS ให้โชว์ GPU ว่าใช้เท่าไหร่และ CPU ใช้เท่าไหร่แค่นั้นเองไม่ใช่ GPU เท่าไหร่ให้โชว์ temp ก็คืออุณหภูมิโทษทีนะครับโชว์อุณหภูมิตรงนี้เท่านั้นเองนะครับก็หรือจะโชว์แค่ APS ก็เลือกแค่ตรงนี้นะครับตรงนี้อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าโชว์แสดงผลนั่นเองนะครับก็โอ้โหกินเวลามา20กว่านาทีแล้วนะครับนานเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดใครดูคลิปจบผมบอกได้เลยว่ามันจะเอาไปต่อยอดกับการตั้งค่าเกมผมใช้คำว่าทุกเกมเลยนะเพราะถ้าคุณใช้การ์ดจอ Nvidia ยังไงซะเนี่ยไดรเวอร์ตามชื่อเลยครับมันเป็นการขับเคลื่อนถูกไหมมันเป็นการขับเคลื่อนนะครับถ้าไม่มีไดรเวอร์เนี่ยก็การ์ดจอคุณก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรครับแสดงผลออกมาก็จริงแต่ทำอะไรก็ไม่ได้ถูกไหมพอมีไดรเวอร์มาปุ๊บการคอนโทรลการปรับตั้งค่าต่างๆการบังคับการ์ดจอให้วิ่งหนักๆการจูนต่างๆนะครับลดอินพุตแลกอะไรต่างๆมันก็จะทำให้การ์ดจอคุณทำงานได้คุ้มนะครับซื้อการ์ดจอแรงมาแต่คุณไม่มีการปรับอะไรเลยถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้การ์ดจอมันแรงอยู่แล้วแต่ถามว่าความคุ้มค่านะครับการใช้ประสิทธิภาพของมันได้แบบเต็มรูปแบบนั่นเองนะก็ลองไปปรับดูติดปัญหาอะไรสามารถสอบถามคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับตรงนี้แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยต้น 89Y2K ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นะครับติดขัดปัญหาอยากส่งคำถามอะไรส่งไปทางช่องทางแชทก็ได้ก็มีเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนทักมาสอบถามปัญหาตั้งค่านู่นนั่นตั้งยังไงก็ถ้าผมว่างผมสะดวกก็จะตอบไปนะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ